สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่าว่าทำไมจีนถึงเป็นคอมมิวนิสต์นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็กด subscribe ช่อง Spoke Dark พร้อมกดเปิดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับก่อนอื่นเลยนะครับลองมาถามกันก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมทราบถึงสาเหตุที่ประเทศจีนในปัจจุบันปกครองแบบคอมมิวนิสต์หรือไม่ครับกด1ครับถ้าเกิดทราบ2ไม่ทราบ3คอมมิวนิสต์มีจริงเหรอคนที่รู้ประวัติศาสตร์จีนนะครับอาจจะพอทราบนะครับว่าหลังจากเกิดปฏิวัติซินไห่ในปี 1911 นะครับซึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบราชวงศ์ซึ่งก็คือราชวงศ์ชิงนะครับมาเป็นสาธารณรัฐนะครับและมาเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ในปี 1949 ครับแต่ระหว่างปี 1911 ถึง 1949 นะครับคือระหว่างการเปลี่ยนจากสาธารณรัฐมาเป็นคอมมิวนิสต์อยู่เกือบ 40 ปีนั้นเนี่ยนะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างโอ้โหเรื่องยาวมากครับเรียกว่าเป็นมหากาพย์ราวกับนิยาย3ก๊กเลยทีเดียวครับหลังการปฏิวัติซินไห่ในปี 1911 นะครับอันเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์ชิงการปฏิวัติครั้งนี้นะครับเกิดจากการลุกฮือของคนหลายๆฝ่ายครับทหารที่เคยอยู่ฝ่ายราชวงศ์ก็แตกแยกออกเป็นหลายกลุ่มจนไม่มีเอกภาพนะครับในช่วงปลายของการปฏิวัตินะครับก็ไม่มีวี่แววว่าความสงบจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะไม่มีใครรวบรวมอำนาจจัดตั้งรัฐบาลได้กลุ่มปฏิวัตินะครับก็เลยยกให้กลุ่มพันธมิตรแห่งการปฏิวัติหรือกลุ่มถงเหมิงหุยนะครับนำโดยซุนยัตเซนนะครับเข้าไปเจรจากับขุนศึกที่มีอำนาจมากที่สุดในปักกิ่งนะครับซึ่งเป็นจอมทัพของฮ่องเต้นั่นก็คือหยวนซื่อข่ายโดยแผนนะครับก็คือให้ในพลหยวนเนี่ยจัดการกับฮ่องเต้ซะนะครับแล้วทางฝ่ายปฏิวัตินะครับจะยกตำแหน่งประธานาธิบดีให้หลังจากตั้งสาธารณรัฐได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลายคนนะครับอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะทำไมซุนยัตเซนอุตส่าห์เป็นผู้นำการปฏิวัติแล้วเนี่ยทำไมถึงจะยอมยกตำแหน่งประธานาธิบดีไปให้กับคนอื่นง่ายๆซะละคำตอบนะครับก็คือถึงแม้ว่าซุนยัตเซนนะครับจะเป็นผู้นำการปฏิวัติมาหลายปีแล้วนะครับแต่ก็ไม่สามารถรวบรวมกำลังและทรัพยากรได้มากพอจะเป็นผู้นำสาธารณรัฐได้ด้วยตัวเองครับโดยช่วงที่เกิดการปฏิวัติซินไห่นะครับซุนยัตเซนเนี่ยก็เดินสายล็อบบี้ให้กลุ่มถงเหมิงหุยเนี่ยนะครับอยู่ที่สหรัฐอเมริกาครับแล้วก็มีการระดมทุนจากคนจีนพ้นทะเลมาช่วยในการปฏิวัติไม่ว่าจะเป็นในสิงคโปร์มาเลเซียหรือแม้แต่ในประเทศไทยครับซุนยัตเซนเนี่ยก็เคยมากล่าวปราศัยระดมทุนที่พาหุรัฐกับคนจีนพ้นทะเลในเมืองไทยด้วยนะครับทุกวันนี้ที่ปากซอยผลิตผลฝั่งถนนราชวงศ์เนี่ยนะครับก็ยังมีป้ายซอยผลิตผลและวงเล็บว่าซอยซุนยัตเซนอยู่เลยนะครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ประเด็นสำคัญจริงๆนะครับก็คือซุนยัตเซนและพวกไม่มีกำลังทหารและกำลังทรัพย์มากพอที่จะยึดเมืองหลวงได้ด้วยตัวเองครับสุดท้ายก็จำต้องพึ่งอำนาจของแม่ทัพใหญ่เพื่อให้ฮ่องเต้ยอมสละราชบัลลังก์ครับสุดท้ายนะครับดิวก็ลงตัวที่ซุนยัตเซนจะได้เป็นประธานาธิบดีคนแรกของจีนครับแต่เป็นแค่ชั่วคราวนะครับเพียงแค่3เดือนครับเมื่อจอมพลหยวนซื่อข่ายนะครับเข้าไปเจรจากับราชวงศ์ชิงให้ฮ่องเต้ฝู่อีนะครับสละราชบัลลังก์ได้สำเร็จนะครับจอมพลหยวนนะครับก็จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีตามที่ตกลงกันไว้นะครับสาธารณรัฐจีนนะครับก็ได้เกิดขึ้นสำเร็จเป็นครั้งแรกในปี 1912 นะครับส่วนกลุ่มพันธมิตรแห่งการปฏิวัตินะครับหรือกลุ่มถงเหมิงหุยเนี่ยนะครับที่ซุนยัตเซนตั้งขึ้นมาเพื่อการปฏิวัติก็ยุบไปครับและตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาแทนโดยใช้ชื่อพรรคว่าก๊กมินตั๋งหรือพรรคคณะชาตินั่นเองครับแต่แล้วหยวนซื่อข่ายก็ล้มโต๊ะครับโดยยึดอำนาจไว้ทั้งหมดไม่แบ่งให้ใครนะครับเริ่มปกครองจีนแบบเผด็จการทหารนะครับมีการแบนพรรคการเมืองกำจัดศัตรูทางการเมืองนักการเมืองถูกลอบสังหารนะครับซุนยัตเซนต้องลี้ภัยออกจากประเทศจีนไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับหยวนซื่อข่ายนะครับได้พยายามจะรื้อฟื้นราชวงศ์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะครับตั้งใจจะแต่งตั้งตัวเองให้เป็นจักรพรรดิครับโชคดีนะครับที่ทำไม่สำเร็จนะครับเพราะเกิดป่วยและเสียชีวิตไปในปี 1916 นั่นเองครับเมื่อจอมทัพที่มีอำนาจมากที่สุดเสียชีวิตไปนะครับคนที่สืบทอดอำนาจต่อจากหยวนซื่อข่ายนะครับต่างไม่มีอำนาจมากพอครับทำให้จีนณตอนนั้นถึงแม้จะมีรัฐบาลทหารที่ปักกิ่งนะครับแต่ตามมณฑลต่างๆก็เกิดการแข็งเมืองครับแม่ทัพแต่ละคนเริ่มสะสมกำลังเองเก็บภาษีเองปกครองตัวเองครับโดยไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลนะครับช่วงหลังปี 1916 นะครับจีนก็แตกออกเป็นหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งเรียกยุคนี้ว่าจีนยุครัฐขุนศึกครับคือยิ่งกว่ายุค3ก๊กซะอีกนะครับเพราะ
มีเป็น10ก๊กเลยครับเวลาผ่านมาถึงปี 1921 นะครับ10 ปีหลังการปฏิวัติซินไห่นะครับท่ามกลางประเทศจีนที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆนะครับพรรคก๊กมินตั๋งนะครับก็กลับมาที่จีนอีกครั้งครับและตั้งรัฐบาลที่กวางตุ้งครับแข่งกับรัฐบาลทหารที่ปักกิ่งครับถือเป็นการปฏิวัติครั้งที่2ครับแต่การปฏิวัติรอบนี้นะครับซุนยัตเซนไม่อยากพลาดซ้ำรอยเดิมนะครับคิดว่าต้องมีกำลังทหารเป็นของตัวเองซะก่อนนะครับไม่งั้นนะครับก็จะโดนคนถืออาวุธมายึดอำนาจไปอีกครับดังนั้นก๊กมินตั๋งก็เลยต้องสร้างกองทัพนะครับมีการตั้งโรงเรียนในร้อยขึ้นมานะครับแล้วก็หาสปอนเซอร์รายใหญ่ด้วยนะครับแต่ปัญหาเนี่ยก็คือสปอนเซอร์เนี่ยหายากซะแล้วครับเพราะผลจากการปฏิวัติซินไห่ก็ออกมาดูไม่จืดนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเพราะลงเอยทำให้ประเทศเนี่ยแตกออกเป็นเสี่ยงๆครับประเทศเดียวที่ยอมให้การสนับสนุนนะครับก็คือสหภาพโซเวียตครับที่เพิ่งขึ้นมามีอำนาจแบบสดๆร้อนๆไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับโดยข้อแม้นะครับในการเป็นสปอนเซอร์ของโซเวียตนะครับก็คือพรรคก๊กมินตั๋งต้องร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนครับดีลของ3ฝ่ายก็เลยลงตัวครับโซเวียตได้โอกาสเผยแพร่อุดมการณ์คอมมิวนิสต์ซุนยัตเซนได้กองทัพพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้โอกาสตั้งไข่ครับหลายคนนะครับอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมซุนยัตเซนถึงยอมรับการช่วยเหลือจากคอมมิวนิสต์ซะเองครับแล้วทำไมคอมมิวนิสต์ถึงไปร่วมมือกับซุนยัตเซนที่เป็นตัวแทนการปฏิวัติฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าในขณะนั้นนะครับโลกเนี่ยยังไม่ได้เกลียดกลัวคอมมิวนิสต์เท่าช่วงหลังสงครามโลกนะครับอุดมการณ์ที่ขัดแย้งกันยังไปไม่ถึงขั้นเอาเป็นเอาตายนะครับทุกคนยังเชื่อว่าดีลกันได้ซุนยัตเซนนะครับต้องการกำลังสนับสนุนส่วนโซเวียตเนี่ยนะครับก็อยากให้ลัทธิคอมมิวนิสต์ในจีนจุดติดซะก่อนครับแต่การจะจุดติดเนี่ยนะครับก็ต้องรอให้จีนเข้าสู่สังคมอุตสาหกรรมและมีชนชั้นแรงงานเยอะๆและเอาเข้าจริงๆนะครับไอเดียการเมืองของซุนยัตเซนที่เรียกว่าลัทธิไตรราชเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างก้ำกึ่งถึงดูเผินๆนะครับจะเป็นประชาธิปไตยนะครับแต่ก็มีการปฏิรูปที่ดินเอาใจชาวนาที่เข้าทางคอมมิวนิสต์มากๆครับดีลเนี่ยก็เลยพอไปได้ครับณจุดนี้นะครับณจุดนี้เท่านั้นนะครับความร่วมมือก็ดำเนินไปครับทางด้านโซเวียตเนี่ยก็ส่งที่ปรึกษามาทำงานเคียงข้างกับซุนยัตเซนนะครับชื่อว่ามิคาเอลโบโรดินนะครับส่วนจีนนะครับก็ได้ส่งคนไปเรียนที่โซเวียตเช่นโจเอินไหลนะครับที่เป็นคนสำคัญอันดับต้นๆของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับและส่งเจียงไคเชกครับไปด้วยครับซึ่งเป็นนายทหารที่ซุนยัตเซนไว้วางใจครับจุดเปลี่ยนแปลงมาถึงอีกครั้งนะครับในปี 1925 ครับซุนยัตเซนเสียชีวิตลงด้วยโรคร้ายนะครับเกิดการแย่งชิงอำนาจกันในพรรคนะครับไม่รู้จะให้ใครมาสืบทอดอำนาจของซุนยัตเซนดีนะครับคนที่มีอิทธิพลก็มีถึง3คนด้วยกันนะครับฝ่ายแรกก็คือฝ่ายเสรีนิยมประชาธิปไตยหรือฝ่ายขวานะครับที่ไม่ชอบคอมมิวนิสต์ครับนำโดยหูฮั่นหมินนะครับและฝ่ายซ้ายนะครับที่มองว่าก๊กมินตั๋งยังทำงานกับพรรคคอมมิวนิสต์ได้นะครับชื่อว่าวังจิงเว่ยครับตามด้วยฝ่ายอำนาจนิยมเผด็จการทหารนะครับไม่เอาทั้งคอมมิวนิสต์ไม่เอาทั้งเสรีนิยมนะครับนั่นก็คือเจียงไคเชกครับปี 1926 นะครับในขณะที่พรรคก๊กมินตั๋งนะครับกำลังลำบากในการหาผู้นำนะครับเจียงไคเชกก็ได้สปอตไลท์ดูโดดเด่นที่สุดเพราะตอนนั้นสังคมค่อนข้างจะมีฉันทานุมัตินะครับว่าควรรวบรวมแผ่นดินจีนกลับมาเป็นหนึ่งเดียวให้ได้ก่อนครับเรื่องอื่นค่อยว่ากันอีกทีครับและพรรคก๊กมินตั๋งนะครับทางปีกทหารนำโดยเจียงไคเชกเนี่ยก็ได้เดินทัพขึ้นเหนือเรียกว่า Northern Expedition นะครับที่เดินทางจากกวางตุ้งขึ้นเหนือไปเรื่อยๆครับเพื่อเจรจากับรัฐขุนศึกต่างๆครับให้กลับมาอยู่ภายใต้ธงผืนเดียวกันนะครับถ้าเจรจาได้ก็ดีเจรจาไม่ได้ก็รบกันครับทำให้ในพลเจียงไคเชกดูโดดเด่นมากๆนะครับการเดินทัพขึ้นเหนือนี้เนี่ยนะครับพรรคก๊กมินตั๋งสามารถปราบรัฐบาลที่ปักกิ่งได้และในปี 1927 นะครับก็ไปถึงแมนจูเรียได้สำเร็จครับสาธารณรัฐจีนนะครับก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างโดยรวมเมืองสำคัญในลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงได้สำเร็จครับหลังรวมประเทศได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับเจียงไคเชกที่มีกำลังทหารมากที่สุดนะครับก็เริ่มดำเนินการชำระพรรคก๊กมินตั๋งครับโดยฝ่ายขวานะครับก็ได้ร่วมมือกันนะครับปราบฝ่ายคอมมิวนิสต์แบบโหดเหี้ยมนะครับโดยในวันที่ 12 เมษายน 1927 นะครับเกิดการสังหารหมู่คอมมิวนิสต์ขึ้นที่เซี่ยงไฮ้ครับหรือที่น่าจะรู้จักกันนะครับในชื่อ Shanghai Massacre นะครับซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรมเพียงเมืองเดียวของจีนนะครับและมีชนชั้นแรงงานมากจึงถือเป็นศูนย์กลางของฝ่ายคอมมิวนิสต์นะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นโดยการร่วมมือกับอั่งยี่ที่นำโดยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ตัวจริงที่มีชื่อว่าตู้เย่เซิงนะครับเพราะว่าอั่งยี่นะครับก็ไม่ชอบคอมมิวนิสต์เหมือนกันครับเนื่องจากถือว่ามาทับที่แย่งอิทธิพลแย่งฐานเสียงชนชั้นกรรมกรนะครับโดยอั่งยี่นะครับก็จะคอยชี้เป้าว่าใครเป็นคอมมิวนิสต์ให้กับทางทหารเจียงไคเชกนะครับเชื่อว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตมีหลายพันคนนะครับซึ่งนี่ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามกลางเมืองระหว่างพรรคก๊กมินตั๋งและคอมมิวนิสต์ครับ
ในปีเดียวกันนี้เองหลังจากขับไล่คอมมิวนิสต์ออกจากพรรคได้หมดแล้วนะครับเจียงไคเชกก็แซงหน้าขึ้นมาเป็นผู้นำพรรคก๊กมินตั๋งและตั้งรัฐบาลใหม่ที่เมืองหนานจิงนะครับส่วนพวกคอมมิวนิสต์นะครับก็แตกกระสานซ่านเซนนะครับไปตามหัวเมืองต่างๆครับหรือไม่ก็ลี้ภัยไปต่างประเทศนะครับในห่วงเวลานั้นเองครับที่เหมาเจ๋อตงครับซึ่งเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ระดับหางแถวนะครับพื้นเพเนี่ยเป็นลูกชาวนาครับไม่ได้จบเมืองนอกหรือเป็นปัญญาชนเหมือนคนอื่นนะครับก็เริ่มเสนอไอเดียว่าคอมมิวนิสต์จีนจะทำตามแบบโซเวียตทั้งหมดไม่ได้จีนที่เป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับก็ควรจะให้ชาวนามาขับเคลื่อนการปฏิวัติถ้าเอาแต่รอให้ประเทศเป็นอุตสาหกรรมก็เสียเวลาแล้วก็มีแต่จะถูกเจียงไคเชกปราบจนหมดสิ้นครับหลังปี 1927 นะครับเหมาเนี่ยก็เลยเริ่มออกไปรวบรวมชาวนาตามชนบทรอบๆเมืองใหญ่นะครับตั้งเป็นคอมมูนขึ้นมานะครับแบบคอมมิวนิสต์ในขณะที่ถูกเจียงไคเชกตามมาปราบปรามอยู่เรื่อยๆนะครับสงครามกลางเมืองครั้งนี้นะครับดูเหมือนฝ่ายเจียงไคเชกได้เปรียบและเอาชนะคอมมิวนิสต์ที่ยังตั้งตัวไม่ได้แล้วแน่ๆนะครับแต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึงครับในตอนนี้เองครับตัวละครใหม่ก็เข้ามาเปลี่ยนเกมครับนั่นก็คือญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นกำลังขยายอิทธิพลไปทั่วเอเชียนะครับยึดเกาหลียึดไต้หวันแล้วก็เริ่มเข้ามาลงทุนสร้างทางรถไฟในแมนจูเรียครับโดยญี่ปุ่นมีกรรมสิทธิ์ในที่ดิน2ข้างทางด้วยนะครับคุ้นๆไหมครับเหมือนการล่าอาณานิคมยุคนี้เลยนะครับเนี่ยโดยในช่วงที่จีนนะครับเป็นรัฐขุนศึกญี่ปุ่นเนี่ยก็ดีลกับขุนศึกในแมนจูเรียโดยเฉพาะกับขุนศึกที่มีชื่อว่าจางจั่วหลินนะครับต่อมาในปี 1928 ขุนศึกแมนจูเรียคนนี้นะครับก็เริ่มต้านอิทธิพลของเจียงไคเชกไม่ไหวแล้วก็เข้าสวามิภักดิ์กับก๊กมินตั๋งในที่สุดครับในเดือนมิถุนายนปี 1928 นี้เองนะครับจางจั่วหลินเนี่ยนะครับก็ถูกลอบสังหารครับมีการระเบิดทางรถไฟที่เขากำลังเดินทางผ่านนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้หลังจากที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกและถูกจับขึ้นศาลอาชญากรรมสงครามนะครับก็ได้รับการยืนยันว่าเป็นความตั้งใจของญี่ปุ่นจริงๆนะครับเพื่อรักษาอิทธิพลในแมนจูเรียต่อไปครับหลังจากขุนศึกใหญ่เสียชีวิตลงนะครับลูกชายนะครับก็ขึ้นมาสืบทอดอำนาจต่อจากพ่อครับขุนศึกคนนี้ชื่อว่าจางสวยเหลียงนะครับมีฉายาว่าจอมพลน้อยครับเพราะอายุแค่ 27 ปีครับแถมด้วยคาแรคเตอร์นะครับที่ดูรักสบายไม่เข้มแข็งเหมือนพ่อนะครับทำให้ญี่ปุ่นเห็นว่าสามารถบงการใช้เป็นหุ่นเชิดได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับแต่ญี่ปุ่นก็คิดผิดครับเพราะจอมพลน้อยจางสวยเหลียงเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ยอมเป็นหุ่นเชิดให้ญี่ปุ่นตามแผนที่วางเอาไว้ครับกลับทำตัวใกล้ชิดกับรัฐบาลก๊กมินตั๋งมากกว่าพ่อตัวเองซะอีกนะครับเวลาผ่านไป3 ปีนะครับเมื่ออะไรๆไม่เป็นไปดั่งใจญี่ปุ่นรางรถไฟก็เลยระเบิดอีกรอบครับในเดือนกันยายนปี 1931 นะครับเราเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเหตุการณ์ที่มุกเด่นครับพอมีการระเบิดทางรถไฟนะครับที่เป็นทรัพย์สมบัติของญี่ปุ่นในแมนจูเรียทางญี่ปุ่นก็เลยกล่าวโทษจอมพลน้อยจางสวยเหลียงนะครับว่าอยู่เบื้องหลังการก่อการร้ายและยกกองทัพมาบุกแมนจูเรียครับบอกว่าจะมาเพื่อช่วยปลดปล่อยชาวแมนจูนะครับจากจอมพลที่กดขี่ประชาชนครับและช่วยสนับสนุนกลุ่มปฏิวัติตั้งรัฐขึ้นมาใหม่นะครับในชื่อประเทศแมนจูกัวครับซึ่งในความเป็นจริงนะครับก็คือเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของญี่ปุ่นส่วนในทางด้านเจียงไคเชกนะครับก็ยอมปล่อยแมนจูเรียให้กับญี่ปุ่นไปนะครับเพราะรู้ตัวว่าไม่สามารถต่อกรกับญี่ปุ่นได้อย่างแน่นอนครับนายพลน้อยจางสวยเหลียงนะครับต้องผิดหวังกับเจียงไคเชกครับและยอมลี้ภัยตามที่เจียงไคเชกแนะนำครับโดยหนีไปที่เมืองซีอานทางตะวันตกเฉียงเหนือไกลสุดกู่เลยนะครับกลับมาที่ด้านพรรคคอมมิวนิสต์กันบ้างดีกว่านะครับในปี 1934 ครับทางด้านเหมาเจ๋อตงนะครับที่กำลังรวบรวมแล้วก็ทดลองระบบปฏิวัติโดยชาวนานะครับแล้วก็รบกับเจียงไคเชกไปด้วยเนี่ยนะครับก็เริ่มคิดว่าจะต้องหนีเจียงไคเชกให้ได้มากที่สุดครับเพื่อที่จะได้ตั้งหลักครับและลืมตาอ้าปากให้ได้สักทีครับดังนั้นนะครับก็เลยคิดแคมเปญที่ดังมากๆขึ้นมาเรียกว่าการเดินทัพทางไกลครับหรือว่า The Long March นั่นเองนะครับโดยเดินเท้าไปทางเขตอิทธิพลของขุนศึกคนอื่นนะครับที่ยังไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของรัฐบาลก๊กมินตั๋งครับการเดินทัพทางไกลของเหมานะครับก็ไกลมากจริงๆนะครับเพราะเดินรอบประเทศจีนจากลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงลงไปทางใต้นะครับก่อนจะขึ้นไปทางเหนือนะครับจนเกือบถึงมองโกเลียนะครับว่ากันว่าระยะทางทั้งหมดราวๆ 20,000 ลี้นะครับหรือราว 9,000 กิโลเลยทีเดียวนะครับใช้เวลาเดินทั้งหมด2 ปีนะครับจึงไปตั้งฐานที่มั่นคอมมิวนิสต์อยู่ที่มณฑลซานซีนะครับเมืองเอียนอันจากตอนแรกนะครับมีทหารชายหญิงร่วมเดินทาง 100,000 คนนะครับแต่ก็มีคนเดินทางถึงจุดที่หมายเนี่ยนะครับเพียงแค่ 7-8,000 คนเท่านั้นครับระหว่างทางเนี่ยเจอทั้งความกันดารทั้งโรคภัยไข้เจ็บมีขุนศึกที่ต้องสู้รบมีกองทัพของเจียงไคเชกที่ตามไล่ล่าซึ่งการเดินครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้เหมาเจ๋อตงในฐานะพ่องานนะครับก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีความสำคัญมากที่สุดในปี 1936 ครับ
ในเดือนธันวาคมปี 1936 นะครับเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นนะครับเพราะในมณฑลซานซีเนี่ยนะครับซึ่งเป็นที่มั่นของพรรคคอมมิวนิสต์ก็เป็นที่มั่นของกองกำลังของจอมพลน้อยจางสวยเหลียงที่ลี้ภัยมาจากแมนจูเรียเช่นกันครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเจียงไคเชกเดินทางมาทำธุระที่เมืองซีอานจอมพลน้อยจางซูเหลียงเนี่ยนะครับตัดสินใจหักหลังเจียงไคเชกโดยนำกำลังทหารมาตะคุบจับเจียงไคเชกเป็นตัวประกันครับเหตุการณ์นี้เรียกว่าซีอานอินซิเดนต์นะครับการจับเจียงไคเชกเป็นตัวประกันนี้เนี่ยนะครับจอมพลน้อยมีข้อเรียกร้องให้พรรคก๊กมินตั๋งเลิกทำสงครามกับคอมมิวนิสต์หรืออีกความหมายหนึ่งนะครับก็คือให้คนจีนเลิกรบกันเองครับแล้วจับมือกันสู้กับกองทัพญี่ปุ่นผู้รุกรานเสียทีครับผลการเจรจาระหว่างก๊กมินตั๋งจางสวยเหลียงและโจวเอินไหลนะครับตัวแทนพรรคคอมมิวนิสต์ทำให้เจียงไคเชกไม่มีทางเลือกต้องลงนามให้นำพรรคก๊กมินตั๋งร่วมมือกับคอมมิวนิสต์เป็นครั้งที่2ครับเพื่อกู้ชาติจากญี่ปุ่นครับสงครามกลางเมืองจึงหยุดลงชั่วคราวครับและเริ่มสงครามใหม่กับญี่ปุ่นแทนครับนักประวัติศาสตร์นะครับจะมองว่าเหตุการณ์ที่ซีอานเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์จีนเลยนะครับเพราะถึงตอนนั้นประชาชนจะเรียกร้องให้เจียงไคเชกทำสงครามกับญี่ปุ่นแต่เจียงไคเชกก็ไม่ยอมนะครับเพราะมีแผนอยู่ในใจว่าถ้าญี่ปุ่นจะบุกจีนจริงๆก็ปล่อยญี่ปุ่นทำไปจะดีกว่าครับจะสู้แล้วแพ้เพื่ออะไรครับเขาวางแผนนะครับจะใช้แผ่นดินจีนอันกว้างใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับคือปล่อยให้ญี่ปุ่นบุกไปเรื่อยๆเท่าที่ต้องการครับส่วนเจียงไคเชกก็จะย้ายเมืองหลวงหนีลึกเข้าไปเรื่อยๆครับรอให้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับทรัพยากรหมดนะครับแล้วก็หันไปบุกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อรวบรวมทรัพยากรขึ้นมาใหม่ครับซึ่งก็จะทำให้ญี่ปุ่นขัดแย้งกับชาติตะวันตกต่างๆเช่นสหรัฐแน่นอนครับจะไปสู้เองทำไมให้สูญเสียสู้ยกแมนจูเรียให้ญี่ปุ่นไปแล้วเอากำลังมาปราบคอมมิวนิสต์ดีกว่าครับแต่การที่ถูกกดดันให้ทำสงครามด้วยการร่วมมือกับคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับก็ถือเป็นสิ่งที่ผิดแผนมากๆสำหรับเจียงไคเชกและเป็นสาเหตุให้คอมมิวนิสต์เนี่ยได้แจ้งเกิดขึ้นมาซะอีกต่างหากครับเกร็ดที่น่าสนใจอีกอย่างนะครับจากเหตุการณ์ที่เมืองซีอานนี้เนี่ยนะครับก็คือจอมพลน้อยจางสวยเหลียงนะครับซึ่งเป็นคนจับเอาเจียงไคเชกมาเป็นตัวประกันเนี่ยก็ได้มอบตัวให้กับเจียงไคเชกในฐานะกบฏนะครับเพื่อมารับโทษที่หนานจริงครับซึ่งเอาเข้าจริงนะครับเขาไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นนะครับแต่เพื่อเป็นการยืนยันหลักการของความเป็นสาธารณรัฐสิ่งที่เขาทำเป็นความผิดโทษฐานกบฏครับก็เลยยอมมอบตัวนะครับเพื่อรับโทษด้วยตัวเองครับจางสวยเหลียงนะครับถือเป็นนักโทษการเมืองที่ถูกขังไว้ยาวนานที่สุดก็ว่าได้นะครับเพราะภายหลังแม้พรรคก๊กมินตั๋งหนีข้ามทะเลไปตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่ไต้หวันก็ยังหิ้วเอาจางสวยเหลียงนะครับไปขังต่อที่ไต้หวันด้วยครับเรียกว่าแค้นมากครับกว่าที่จางสวยเหลียงนะครับจะได้รับอิสรภาพนะครับก็ผ่านมาถึงช่วงที่ไต้หวันเริ่มเข้าสู่ยุคประชาธิปไตยในช่วงทศวรรษที่ 1990 โดยเขาเนี่ยได้ลี้ภัยไปอยู่ที่ฮาวายได้ในที่สุดในปี 1993 นะครับคิดดูสิครับคุณโดนจับขังตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ยังไม่เริ่มนะครับกว่าจะได้รับอิสรภาพจริงๆก็ในยุค 90 เข้าไปแล้วครับสรุปว่าถูกขังไว้เกือบ60 ปีเลยนะครับพรรคก๊กมินตั๋งต้องโกรธเขามากแน่นอนนะครับถึงขั้นต้องขังไว้ยาวขนาดนั้นครับหลังจากเจียงไคเชกลงนามหยุดรบกับคอมมิวนิสต์นะครับญี่ปุ่นรู้ตัวก็เลยเริ่มใช้แผนเปิดก่อนได้เปรียบครับญี่ปุ่นประกาศสงครามกับจีนอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็บุกจีนไล่ลงมาจากทางเหนืออย่างรวดเร็วนะครับยึดปักกิ่งเซี่ยงไฮ้และหนานจิงนะครับกองทัพของก๊กมินตั๋งสูญเสียทหารไปหลักแสนนะครับในการปกป้องเซี่ยงไฮ้จากญี่ปุ่นทำให้เจียงไคเชกเลือกใช้วิธีถอยไปเรื่อยๆลึกเข้าไปในแผ่นดินใหญ่นะครับโดยไม่ปะทะนะครับเหตุการณ์นองเลือดที่หนานจิงนะครับที่คุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับเป็นผลจากการที่ทหารของจีนถอนทัพออกจากเมืองไปโดยทันทีครับทิ้งให้ประชาชนในหนานจิงต้องเผชิญกับทหารญี่ปุ่นแบบเต็มๆไม่มีใครปกป้องครับญี่ปุ่นมองว่าต้องบุกหนานจิงนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงให้ราบคาบให้สงครามเนี่ยจบโดยเร็วครับและข่มขวัญคนจีนให้ได้มากที่สุดครับผลลัพธ์เลยกลายเป็นการสังหารหมู่ที่ป่าเถื่อนสุดๆนะครับประชาชนผู้หญิงและเด็กถูกข่มขืนแบบไร้ความเป็นมนุษย์จำนวนมากนะครับมีการประมาณการว่ามีเหยื่อแห่งความป่าเถื่อนในครั้งนี้มากถึง 300,000 คนเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่หนานจิงแตกนะครับญี่ปุ่นก็ตั้งรัฐบาลจีนหุ่นเชิดขึ้นมาที่หนานจิงนะครับและไปตามวังจิงเว่ยนะครับอดีตลูกน้องของซุนยัตเซนที่เป็นก๊กมินตั๋งหัวเอียงซ้ายนะครับที่ไม่ถูกกับเจียงไคเชกมาเป็นประธานาธิบดีแทนครับส่วนเจียงไคเชกนะครับย้ายเมืองหลวงลึกเข้าไปทางตะวันตกที่เมืองฉงชิ่งนะครับทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ครับสงครามจีนกับญี่ปุ่นก็ดำเนินต่อไปนะครับจนถึงช่วงประมาณปี 1939 ถึง 1940 ครับญี่ปุ่นไม่สามารถยึดพื้นที่เพิ่มได้นะครับและไม่สามารถตีเมืองฉงชิ่งให้แตกได้ครับทรัพยากรของกองทัพญี่ปุ่นเริ่มหมดแบบที่เจียงไคเชกคิดเอาไว้จริงๆครับญี่ปุ่นต้องหันมาบุกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเริ่มประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาในสมรภูมิแปซิฟิกเดินหน้าเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 แบบเต็มตัวครับซึ่งก็ทำให้ญี่ปุ่นเริ่มเสียเปรียบในที่สุดครับ
ในขณะที่ญี่ปุ่นเสียเปรียบเพราะรบกับอเมริกานะครับกองทัพก๊กมินตั๋งเองก็เสียหายมากครับเพราะต้องรบกับญี่ปุ่นเหมือนกันโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับกองทัพคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตงนะครับที่ช่วยกันรบเพราะในการรบกับญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเกิดความสูญเสียมากเป็นพิเศษครับเมื่อเป็นการรบเพื่อปกป้องเมืองสำคัญนะครับซึ่งเป็นฐานที่มั่นของก๊กมินตั๋งเป็นส่วนใหญ่ผิดกับทางคอมมิวนิสต์ครับที่จะรบอยู่ตามเขตธุรกันดารซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักและอีกสิ่งนะครับที่ทำให้เจียงไคเชกเสียเปรียบคอมมิวนิสต์มากขึ้นก็เพราะเจียงไคเชกเริ่มเสื่อมความนิยมอย่างรวดเร็วครับเพราะความป่าเถื่อนที่ยอมสละชนบทเพื่อปกป้องเมืองหลวงครับเช่นในปี 1938 นะครับเจียงไคเชกเนี่ยไม่ต้องการให้ญี่ปุ่นยึดเมืองอู่ฮั่นนะครับซึ่งเป็นชุมทางรถไฟสำคัญไปได้จึงตัดสินใจระเบิดเขื่อนแม่น้ำเหลืองปล่อยให้น้ำท่วมหยุดญี่ปุ่นไม่ให้มาที่อู่ฮั่นนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในชนบทไป 3-4 มณฑลนะครับประชาชนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากจนไม่สามารถเก็บตัวเลขได้เลยนะครับมีการประมาณการไว้ว่า 500,000 คนนะครับซึ่งอันนี้คือขั้นต่ำนะครับบางตำราประมาณการตัวเลขนะครับผู้เสียชีวิตไว้ถึง 1 ล้านคนครับมีคนเดือดร้อนจากการขาดแคลนอาหารแล้วก็เจ็บป่วยจากโรคติดต่ออีกราวๆ 3 ล้านคนนะครับโหดมากๆครับไม่อยากจะบอกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเยอะกว่าที่ญี่ปุ่นทำกับคนจีนที่หนานจริงเสียอีกนะครับเหตุการณ์ปล่อยน้ำจากเขื่อนในครั้งนี้นะครับทำให้ประชาชนโกรธแค้นเจียงไคเชกมากขึ้นและไปเข้ากับคอมมิวนิสต์กลายเป็นว่าช่วงที่ญี่ปุ่นเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2นะครับคือช่วงเวลาที่พรรคคอมมิวนิสต์ฟื้นตัวกลับมาได้ในที่สุดครับจากที่เดินทับทางไกลเหลือกำลังไม่ถึงหมื่นนะครับกลับเพิ่มขึ้นเป็นหลักล้านครับและในที่สุดครับปี 1945 ทันทีที่ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงครามโลกครั้งที่2นะครับสงครามกลางเมืองระหว่างคอมมิวนิสต์กับก๊กมินตั๋งก็เริ่มต่อทันทีครับเจียงไคเชกกลับมาตั้งเมืองหลวงนะครับที่หนานจิงเหมือนเดิมแต่อีกตัวละครที่เข้ามาสร้างความแตกต่างให้กับการรบครั้งที่2ก็คือสหภาพโซเวียตครับเพราะในกลุ่มผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่2ที่มาร่วมกันก่อตั้งสหประชาชาติก็แบ่งหน้าที่ให้โซเวียตเข้ามาปลดอาวุธญี่ปุ่นในดินแดนแมนจูเรียมองโกเลียและเกาหลีนะครับสหภาพโซเวียตจึงยกแมนจูเรียให้กับพรรคคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตงครับสร้างความได้เปรียบให้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์เข้าไปอีกครับสงครามกลางเมืองครั้งที่2ดำเนินไปตั้งแต่ปี 1945 นะครับโดยที่คอมมิวนิสต์ใช้ยุทธวิธีป่าล้อมเมืองครับจัดตั้งชาวนามาเป็นทหารนะครับใช้วิธีรบแบบกองโจรซึ่งได้ผลดีมากๆนะครับมีความพร้อมสุดๆครับเพราะเตรียมตัวมาดีค่อยๆล้อมฝ่ายก๊กมินตั๋งนะครับมาจากทางเหนือก็คือแมนจูเรียครับและจากภาคตะวันตกค่อยๆบีบเข้ามานะครับที่ลุ่มแม่น้ำแยงซีในขณะที่ก๊กมินตั๋งเนี่ยไม่มีความพร้อมเหลืออยู่นะครับเพราะว่าบอบช้ำจากสงครามกับญี่ปุ่นและเจียงไคเชกถูกโดดเดี่ยวให้รบกับญี่ปุ่นมานานนะครับโดยไม่มีการสนับสนุนจากชาติสัมพันธมิตรอื่นๆมากนักครับในที่สุดนะครับระหว่างปี 1947 ถึง 1948 นะครับพรรคก๊กมินตั๋งเริ่มเสียเปรียบมากขึ้นจนรู้ตัวว่าจะแพ้สงครามครับต้องเริ่มอพยพไปที่เกาะฟอร์โมซานะครับหรือไต้หวันในปัจจุบันนั่นเองนะครับสุดท้ายก็ประกาศตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่นั่นมาจวบจนถึงปัจจุบันครับและในวันที่ 1 ตุลาคม 1949 เหมาเจ๋อตงก็ประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับซึ่งก็คือการประกาศชัยชนะเหนือก๊กมินตั๋งและเปลี่ยนจีนแผ่นดินใหญ่ให้เป็นประเทศคอมมิวนิสต์ไปในที่สุดครับฟังจบแล้วคุณผู้ชมคิดว่าใครครับคือสาเหตุที่ทำให้ก๊กมินตั๋งแพ้สงครามครับ 1. ญี่ปุ่น 2. สหภาพโซเวียตและ 3. สหรัฐอเมริกาครับถ้าใครชอบคลิปสาระความรู้ดีๆจาก Spoke Dark นะครับก็ช่วยกันกดติดตามหรือว่า subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะครับกดเลยกดเลยครับนั่นแหละ